สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการสร้างหุ่นยนต์โดยหุ่นยนต์ที่จะสร้างในวันนี้คือหุ่นยนต์แมงมุมเดิน4ขาครับสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องจัดเตรียมมีดังนี้ครับบอร์ด Arduino Nano บอร์ดเสริม Arduino Nano สเต็ปดาวโมดูลลดแรงดันไฟ5โวลต์เซอร์โวมอเตอร์จำนวน12ตัวน็อต M3 แบบสั้นน็อต M3 ลายขนาดพรางฐาน18650สวิตช์แบบเลื่อนพร้อมแล้วลงมือกันเลยครับอันดับแรกทำการปริ้นแบบตัวหุ่นออกมาก่อนครับหรือถ้าท่านใดสะดวกที่จะออกแบบเองก็ตามสบายเลยครับหลังจากนั้นทำการตัดขาส่วนที่เป็นส่วนปลายขาก่อนครับสำหรับวัสดุที่ใช้ทำโครงหุ่นผมจะใช้แผ่นพลาสติกขนาด3มิลครับในขั้นตอนนี้ให้ทำการต่อแกนด้านหลังนะครับโดยใช้น็อต M3 แบบสั้นครับต่อด้วยการทำขาในส่วนกลางครับต่อด้วยทำส่วนของโคนขาครับเมื่อได้ขาทั้ง3ส่วนแล้วให้นำมาประกอบกัน
โดยยึดเซอร์โวเข้ากับขาให้แน่นทำแบบเดียวกันนี้ให้ครบทั้ง4ขาครับสำหรับขาแต่ละขาของหุ่นยนต์นั้นตำแหน่งของข้อเบี่ยงของเซอร์โวนั้นจะต้องอยู่ในตำแหน่งดังนี้ครับอย่าลืมถอดข้อเบี่ยงออกจากเซอร์โวก่อนนะครับ
ต่อไปให้ทำการอัปโหลดโค้ดเพื่อเซตตำแหน่งขาของแต่ละขาเมื่อจ่ายไฟเข้าบอร์ดอีกครั้งบอร์ดก็จะทำการเซตตำแหน่งเซอร์โวให้อัตโนมัติครับสำหรับการเซตตำแหน่งขาให้เซตตามตำแหน่งดังภาพครับ